สวัสดีครับวันนี้เราจะมาไปเวียงกุมกามกันนะครับเนาะไปเวียงกุมกามเป็นตอนที่4แล้วครับตอนสุดท้ายแล้วครับเราก็ไปตามแผนที่เลยนะครับเนาะคราวนี้จะยาวหน่อยนะครับไก่หน่อยเนาะสุดท้ายเราไปที่วัดเสาหินครับไปครับไปกะโกตีโมโกครับวันนี้โกตีก็มาโวเหมือนเดิมนะครับเนาะพบกันแฮมแล้วครับตามแผนที่นะครับเราก็มาเรื่อยๆนะครับมาตามถนนตั้งใต้เนาะตั้งที่ใต้ของหมู่บ้านนะครับมาสักกัมเราจะกองน้อยๆนะครับเจอกองน้อยๆแล้วก็ด้านซ้ายมือจะมีตี้นะครับซ้ายมือนี่ก็จะเป็นโบราณสถานครับเนาะโบราณสถานถ้าเข้ามาปั๊บก็มีต้นไม้ใหญ่ห่มเย็นนะครับแล้วก็มีอันศาลนะครับมีศาลเจ้าตี้เพิ่นก็เป็นศาลน้อยๆอยู่นะครับที่นี่ก็จะฮ้องว่าวัดกู่ไม้ทรงนะครับเนาะเพิ่นมีป้ายนะครับตึงป้ายชื่อแล้วก็ป้ายบอกประวัตินะครับตรงนี้ก็เป็นป้ายบอกประวัติบอกแผนที่นะครับมีถึงภาษาไทยภาษาฝรั่งครับสามารถจะมาอ่านได้นะครับถึงประวัติของที่นี่ครับก็รู้สึกว่าที่นี่ครับก็มีประวัติได้ของอย่างของเก่าของโบราณนักอยู่นะครับแต่ช่วงนี้เนี่ยน้ำมันขังอยู่เข้าไปก็บอกค่อยได้นะครับเพราะว่าฝนตกอันนี้เรามากอยด้านหน้าพระวิหารนะครับก็หันหน้าไปทางเหนือนะครับเนาะตรงนี้น่าจะเป็นหน้าวิหารหน้าวัดนะครับเพราะว่ามีประตูโค้งนะครับมีซากประตูโค้งอยู่แล้วก็มีทางเดินเข้าไปสู่อันพระวิหารนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามฮีตเลยนะครับเนาะใกล้กับประตูโค้งนี่มีฐานพระเจดีย์น้อยๆนะครับน่าจะเป็นเจดีย์บริวารก็อย่างใดนะครับอยู่นะครับเตียวดูรอบๆนะครับก็จะเห็นว่ารอบๆบริเวณนี้ก็จะมีอันเป็นกำแพงเตี้ยๆล้อมรอบเป็นเขตเป็นบริเวณนะครับน่าจะว่าเป็นเขตของพุทธาวาสก็ได้นะครับกำแพงนี้อาจจะบอกว่าเป็นเขตพุทธาวาสอย่างนี้นะครับไม่ใช่ตีของอันพระสงฆ์แต่ว่าเป็นตีของพระพุทธเจ้าอย่างนี้นะครับคือเป็นพระวิหารนะตอนนี้ก็จะสังเกตเห็นว่าอันพระธาตุหรือพระเจดีย์เนี่ยนะครับเพิ่นสร้างติดกับพระวิหารเลยนะครับเนาะแล้วก็มีหัวหรือว่ามีอันกำแพงเตี้ยๆล้อมแหมรอบหนึ่งนะครับว่าตรงนี้เป็นเขตอันของพระธาตุหรือพระเจดีย์นะครับเนาะอันนี้ส่วนมากจะทำไว้เป็นฮีตอย่างอี้นะครับสำหรับบ้านเมืองโบราณนะครับบาเดียวก็จ้างนะครับก็ทำลักษณะอย่างอี้ครับก้อยไปแล้วนะครับก็จะหันว่าพระวิหารพระธาตุอย่างนี้ครับแล้วก็บริเวณพื้นที่เนี่ยถูกจัดวางสัดส่วนไว้อย่างดีนะครับเนาะเป็นมีความเรียบร้อยนะครับแต่ว่าพระธาตุนี่ก็เป็นฐานย่อเกตนะครับยกสูงนะครับแต่ตัวองค์พระเจดีย์ทั้งบนเขาก็ว่าหันว่าเป็นอย่างใดนะครับจะเป็นทรงระฆังหรือทรงอย่างก็บอกว่านะครับเนาะจากที่ตะกี้นะครับเขาออกมาต่อนะครับจากวัดกู่ไม้ทรงเขามาตามถนนไปเรื่อยๆนะครับสักพักเนี่ยก็ถ้าจะพักใหญ่ๆเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็ไกลนะครับจากบริเวณนี้ก็มาแห่งพอสมควรนี่เถอะถนนค่อนข้างจะยาวนะครับมีบ้านพักอาศัยมีสวนมีอย่างหลายนะครับที่นี่เนาะมาเห็นสักกรรมเขาก็จะหันบ้านโค้นนะครับนักขึ้นเนาะอันนี้ก็แล้วก็จะหันมีโบราณสถานอยู่แม้ถนนเลยตัดนี่เขาก็ปะวัดกุมกามทีปรามหมายเลข1นี่นะครับเนาะอันนี้ก็ผมว่าหมายเลข1นี่คืออย่างใดนะครับมีหมายเลข2เลข3ผมก็บอกอันนี้ก็เป็นวัดน้อยๆนะครับสังเกตดูแล้วน่าจะเป็นวัดน้อยๆเพราะว่าองค์พระธาตุเนี่ยหรือว่าพระเจดีย์เนี่ยองค์ใหญ่นักนะครับแล้วก็พื้นที่ก็พอสมควรนะครับตอนนี้สังเกตว่าโบราณสถานบางส่วนนี่นะครับจะอยู่ในพื้นที่อาศัยของเจ้าบ้านนะครับในปัจจุบันเพราะนั้นมันก็เลยว้าวแหว่งไปพ่องนะครับเนาะเปิ้นก็มาคูดโค่นทีหลังนะครับบ้านคนก็มาอยู่ก่อนสักพักหนึ่งแล้วนะครับเนาะ
ลองเตียวขึ้นไปบนวิหารดูนะครับเนาะก็น่าจะเป็นวิหารที่บ่ใหญ่นะครับแต้นอันพระเจ้านี่ก็บ่ใหญ่นักนะครับเป็นแต้นน้อยๆนะครับแล้วก็บัดเต็มวิหารนะครับอยู่ตรงกลางและบัดเต็มส่วนวิหารก็แสดงว่าบ่ใหญ่แต่ใดนะครับเป็นวิหารน้อยๆนะครับแล้วก็น่าจะสร้างมาในยุคหลังๆแล้วก็บ่ฮู้นะอันนี้ผมเดาเอานะครับว่าสร้างมาในยุคหลังหน่อยของเวียงกุมกามก็ได้อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเราสังเกตแล้วก็จะเห็นว่าลักษณะหนึ่งนะครับคือลักษณะของเสาเนี่ยเป็นเสาสี่เหลี่ยมนะครับเนาะแล้วก็บริเวณของวัดแต่ก็อยู่ต่ำจากระดับถนนมานักนะครับเนาะเวลาที่มันอยู่ต่ำเหลือถนนมันนักก็แสดงว่าต่ำกว่าระดับดินปัจจุบันมันนักก็ใช้เวลาบ่หมื่นนี่นะครับเนาะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะผมก็เดาเอานะครับคือถ้ามันแปลงมาเมินมันอยู่เลิกเนี่ยมันก็แสดงว่ามันแปลงมาเมินเนี่ยนะครับเนาะก็เลยต้องขูดลงไปเลิกหน่อยพระธาตุเพิ่งก่อสร้างไว้หลังวิหารนะครับมีแนวกำแพงล้อมรอบตามระเบียบหรือตามฮีทนะครับเนาะองค์น้อยๆนะฮักดีนะครับแต่ว่าพระธาตุองค์นี้ยังมีเหลือซากคือเห็นนะครับว่าเป็นปูนฉาบเป็นลวดลายปูนปั้นมีสักนิดสักหน่อยนะครับเนาะแล้วก็อาจจะบอกให้ชัดแต่ใดนะครับแต่ก็พอมีเหลือคือเห็นนะครับเราไปกันต่อครับดูที่นี่เสร็จเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับมันมีกองเลี้ยวซ้ายตัดนี่พอดีนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปสักน้อยก็จะมีป้ายนะครับบอกแหล่งโบราณสถานนะครับเป็นปากกองเนาะมีป้ายไว้แล้วเราก็จะเลี้ยวเข้าไปตามกองนี่นะครับเนาะโบราณสถานก็เป็นกู่ต้นโพนะครับกับอันวัดกู่ต้นโพกับวัดกู่มะเกลือนะครับเนาะวัดกู่มะเกลือนี่จะอยู่ตั้งกลางซอยหน่อยนะครับผมบ่ได้แวะเข้าไปแต่ใดเพราะว่ามันอยู่ติดกับบ้านเจ้าบ้านนักนะครับแล้วก็ช่วงนั้นน้ำนักนะครับฝนตกก็เลยไปจนสุดซอยนะครับสุดซอยนี่ก็จะเป็นวัดกู่ต้นโพนะครับเนาะชื่อว่าวัดกู่ต้นโพก็สภาพอย่างที่เห็นนะครับเนาะเป็นน้อยๆนะครับก็ทุกอย่างก็คงคล้ายๆกันแต่ว่าน้ำท่วมเข้าไปดูบ่ได้ครับก็เลยไปต่อนะครับเนาะเราก็ออกจากกองมานะครับไปเรื่อยๆนะครับไปทางซ้ายเรื่อยๆก็จะปะถนนนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางแยกนะครับอันนี้พวกก็จะบอกแหล่งโบราณสถานแห่งที่หนึ่งนะครับเนาะอันนี้ป้ายเพื่อก็จะบอกว่าเป็นวัดกู่ไอ้สีนะครับถ้าไปทางซ้ายพูดนะครับเนาะแต่พอเรามาสักหน่อยเปิ้นมีหัวนะครับเราก็เข้าไปดูก็จะมีป้ายใหญ่ๆนะครับถ้ามีป้ายใหญ่แสดงว่าเป็นที่สำคัญเห็นกันเนาะเข้าไปดูที่ป้ายก็จะเห็นว่าเป็นนั้นป้ายชื่อวัดหัวหนองนะครับวัดหัวหนองเวียงกุมกามนะครับเนาะก็มีคำบรรยายไว้ถึงภาษาไทยภาษาฝรั่งนะครับไปอ่านได้นะครับในเรื่องของประวัติเปิ้นที่นี่ผมคิดเอาไว้ว่าน่าจะเป็นกลุ่มของโบราณสถานนะครับเพราะว่าค่อนข้างกว้างเลยที่พื้นที่ตรงนี้นะครับเนาะค่อนข้างกว้างแล้วก็มีอาคารอะไรอย่างนะครับค่อนข้างซับซ้อนนะครับมีตางเตียวที่อันเปิ้นปูด้วยดินกี่ไว้ฮื้อนะครับเพื่อเขาเตียวง่ายหน่อยนะครับอย่างมีหญ้านักๆนี่ก็จะเตียวง่ายหน่อยว่าอันเถอะนะครับแล้วก็มีกลุ่มอาคารเนี่ยอย่างที่ผมว่านะครับค่อนข้างซับซ้อนนะครับเป็นอาคารที่มีขั้นใดขึ้น2 ตี3 ตีนะครับแล้วก็มีทางเชื่อมต่อกันอย่างอี้นะครับเนาะก็จะเห็นว่าก็มีลักษณะเป็นอย่างอี้นะครับตัวอาคารมันก็แปลกๆอยู่นะครับเนาะมีตึงขวางกันอย่างนี้นะครับมีเป็นห้องเป็นหลืบนะครับแล้วก็มีทางเตียวเชื่อมต่อกันค่อนข้างพอสมควรพอเข้ามาก็จะเห็นว่ามีเสานะครับมีแนวเสาเป็นเสาสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะครับเนาะก็อิฐสี่เหลี่ยมนะครับบ่ได้เป็นทรงกลมเนาะแล้วก็สุดไปเนี่ยก็จะเป็นอันแต้นนะครับก็ถ้ามีแต้นกระเสาอีกก็เดาเอาไว้ก่อนว่าน่าจะเป็นวิหารนะครับเนาะแล้วก็พื้นแต้นนี่ก็จะมีเป็นหูลงไปนะครับเป็นช่องลงไปอาจจะเอาใส่สิ่งของตามความเชื่อของคนโบราณก็ได้นะครับใส่พระพิมพ์ใส่สิ่งของมีค่าอย่างก็บ่ฮู้นะครับเนาะก็คงตามความเชื่อของคนโบราณไปจะนั่นตอน
นี่เอามาก้อยๆเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นวัดติดต่อกัน2-3 วัดนะครับมีพื้นที่ติดต่อกันแล้วก็มีอันกำแพงนะครับขั้นกันไว้นะครับตะกี้นี่ก็อันหนึ่งมานี่ก็เหมือนกับเห็นเป็นอันหนึ่งนะครับมีบริเวณที่เป็นอาคารนะครับเนาะเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นน่าจะเป็นฐานอาคารนะครับเนาะอยู่2-3ที่แน่ๆก็คือมีน้ำบ่อนะครับเนาะน้ำบ่อนี่ก็แสดงว่าเป็นชุมชนนะครับมีน้ำบ่อซึ่งบัดเดียวถ้าจะน่าจะใจได้อยู่นะครับเพราะว่ามีน้ำอยู่นะครับมีน้ำอยู่พอสมควรทีเดียวแล้วก็ดูไปตรงปุ้นนะครับเขาก็จะหันว่ามีเหมือนกับประตูโขงนะครับมีพระธาตุอย่างแห่งหลายอย่างนะครับที่อยู่ในบริเวณนี้ครับนี่เราก็มาดูที่ประตูโขงตั้งเหนือก่อนนะครับประตูโขงนี่อยู่ตั้งเหนือนะเป็นซุ้มประตูโขงแล้วก็แต่บ่ได้มีวิหารอยู่ซื่อประตูโขงนะครับมีแต่ทางเตียวเข้าไปที่ประตูโขงนี่นะครับมีอันลายปูนปั้นนะครับเหลือไว้เล็กน้อยนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนในลวดลายแล้วก็ตัวปูนปั้นที่มีนะครับอันนั้นเป็นตังเพิกมันตกนะครับลองมาดูตังเพิกมันออกนี่ครับอันนี้ยังเหลือค่อนข้างชัดเจนนะครับลวดลายปูนปั้นที่มีเนี่ยเป็นลายซึ่งค่อนข้างจะห้องว่างดงามนะครับดูเป็นลายหงส์น้อยหรือว่าเป็ดอย่างนี้นะครับมีความชัดเจนแล้วก็สวยงามนะครับสีองค์กะหรือสัดส่วนของพวกนี้งามมากนะครับอยู่ในช่องเป็นช่องห้องว่าช่องอะไรอย่างเป็นเส้นๆนะครับอยู่ในช่องก็แล้วกันนะครับเนาะแล้วก็มีลายอื่นประกอบอันนี้งามนะครับบอกถึงฝีมือช่างแต่เราความรุ่งเรืองในสมัยนั้นครับอันนี้น่าจะเป็นประตูลักของวัดเนาะเราลงเตียวเข้าไปเหมือนกันข้ามการเวลาเข้าไปนะครับเนาะเตียวเข้าไปก็มีขั้นไดลงนี่ก็แสดงว่าพื้นที่เดิมนี่ก็น่าจะต่ำอยู่นะครับเนาะของสำหรับวัดนี้นะครับเนาะเพราะว่าจากประตูโขงมีขั้นไดลงมา2-3 ขั้นเนี่ยนะครับเนาะนี่ก็พอเดินผ่านประตูเข้ามาก็มีเป็นตางอิฐนะครับเนาะตางดินกีเนี่ยนะครับเปิ้นปูดินกีไว้ให้เตียวก็เตียวได้ง่ายนะครับพอไปทางขวามือหรือว่าทางวันตกเนี่ยเราก็จะหันว่ามีหมู่อันของโบราณสถานนะครับเป็นอาคารตั้งอยู่นะครับลองไปก้อยนะครับว่าเป็นอะไรอย่างแถวนี้เปิดก็มีแนวกำแพงน้อยๆอยู่นะครับก็ไม่แน่ใจว่าเป็นวัดเดียวกันก่อนะครับแต่พอเตียวมานะครับเราเตียวขึ้นตรงนี้ก็จะมีขั้นใดนะครับตอนนี้พระวิหารนี่ขั้นใดอย่างมากรีดนะครับก็แคบอันนี้ก็แปลกดีเหมือนกันนะลองขึ้นไปกอยนะครับเนาะว่าเป็นอย่างไรก็จะเห็นว่าก็เป็นมีทั้งข้างนะครับมีทั้งข้างของสิ่งก่อสร้างนี่ก็จะเป็นเหมือนฐานอาคารเหมือนกันเนาะตั้งหน้านี่เหมือนกับเป็นเฉลียงนะครับแล้วเตียวเข้าไปเนาะเตียวเข้าไปในพื้นที่นี่ก็จะเห็นว่าทั้งข้างนี่ก็จะมีพระธาตุหรือพระเจดีย์อยู่นะครับแต่พระวิหารหลังนี้มันดูแปลกๆนะผมมันดูแปลกๆมันค่อยเหมือนกับแผนผังของวิหารทั่วๆไปนะครับเนาะมีขั้นใดขึ้นข้างก็ได้นะครับเนาะแต่ขั้นใดทางหน้าเนี่ยมันน้อยอย่างผมว่านะมันกีดมันถ้าเป็นวิหารใหญ่เนี่ยมันน่าจะขั้นใดจะกว้างนะครับนอกจากนั้นในนี่เขาก็บาหารมีฐานหรือแท่นพระประธานอยู่ในพระวิหารนี่นะครับอาจจะบัดใจพระวิหารก็ได้อาจจะเป็นศาลากาหรือว่าอาจจะเป็นวิหารย่อยกาอย่างนี้ผมก็บ่แน่ใจนะครับเนาะนี่ก็เป็นความเดาของผมล้วนๆนะครับว่าน่าจะใจวิหารนี่นะครับเพราะว่าเสาก็บาหันนะครับเนาะก็จะมีแต่ผนังนะครับแล้วก็ยังมีตางเตียวที่สามารถเตียวเชื่อมต่อไปยังอันพระธาตุนะจะเป็นพระธาตุก่อนเนาะอันนี้หรือว่าจะเป็นซุ้มสำหรับไว้พระอย่างกับผมก็ไม่แน่ใจนะครับเนาะอันนี้ก็เดาล้วนๆครับเดาล้วนๆเตียวมาสักหน่อยนะครับเตียวต่อไปทางใต้หน่อยก็จะเห็นว่ามีหอเสื้อวัดนะครับหอเสื้อวัดเปิ้นตั้งอยู่ก็ไหว้สาหอเสื้อวัดสักหน่อยนะครับเปิ้นดูแลพื้นที่ตรงนี้เนาะ
จากหอเสื้อวัดนะครับเตียวไปตั้งใต้นะแหมสักหน่อยเขาก็จะหันวิหารแหมหลังนึงนะครับเนาะอันนี้ก็น่าจะสมเปิงเปลี่ยนพระวิหารหน่อยว่าอย่างแรกก็คือว่าขั้นใดเนี่ยเพิ่นค่อนข้างกว้างเห็นก็ครับถ้าเป็นวิหารหลวงเนี่ยวิหารหลังใหญ่นี่ขั้นใดจะค่อนข้างกว้างมีฮาวบันไดเนาะอาจจะทำเป็นพญานาคหรืออะไรอย่างกับหรือเปล่าบ่ฮู้นะครับแล้วก็มีประตูนะครับนะขึ้นไปนะขึ้นขั้นใดไปเขาก็จะหันมีซุ้มเหมือนซุ้มประตูโค้งที่หันตามวัดทั่วๆไปนะครับแล้วก็เป็นประตูพระวิหารเนี่ยเนาะเขาก็เข้าจากประตูวิหารนี่เข้าไปนะครับก็จะเป็นพื้นที่ของพระวิหารนะดังในค่อนข้างจะกว้างนะครับสำหรับวิหารหลังนี้เนาะกว้างพอสมควรเลยทีเดียวมีขั้นใดสำหรับตู้เจ้าอยู่ตรงข้างนะครับซึ่งเป็นแบบอย่างนะของวิหารบ้านเฮานะครับคือจะมีทางขึ้นสำหรับตู้เจ้าแยกจากอันคฤหัสถ์นะครับเนาะเตียวขึ้นมาก็จะเห็นว่าที่นี่ฐานพัดประธานเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็สูงนะครับมีย่อมุมสวยงามตัวองค์ฐานนี่ก็ติดกับผนังอาคารเลยนะครับกว้างใหญ่ก็แสดงว่าเป็นวิหารใหญ่และสำคัญเหมือนกันนะครับเราลองลงไปตั้งขั้นใดทุกเจ้าเลยนะครับเนาะลองขอใจขั้นใดทุกเจ้าก็จะหันว่าด้านข้างวิหารนี่ก็จะมีอันพระธาตุองค์น้อยๆนะครับเนาะตั้งคณะสำรวจของศิลปากรเปิ้นมีรายละเอียดไว้นะครับผมก็จำมาได้ว่าเป็นอย่างไรเนาะตอนนี้เราลองเตียวมาตั้งวันตกนะครับเนาะตั้งหลังวิหารนะครับเนาะก็จะเห็นว่าวิหารเนี่ยยกสูงพอสมควรนะครับแล้วก็หลังวิหารนี่ก็จะมีพระธาตุหรือพระเจดีย์นะครับสร้างแยกออกมาจากวิหารนะครับอันตะกี้เนี่ยเราจะหันว่าติดกับหลังวิหารแต่อันนี้จะแยกออกจากวิหารเล็กน้อยนะครับเนาะแล้วก็ตั้งข้างนะครับก็จะมีแต้นนะครับเป็นฐานผมมาแน่ใจว่าอันนี้เป็นฐานเจดีย์บริวารหรือว่าจะเป็นแต้นซุ้มสำหรับวางพระเจ้าอันนี้ก็บ่ค่อยแน่ใจนะครับเนาะแล้วก็ตัวอันพระธาตุเนี่ยเป็นทรงเหลี่ยมนะครับตั้งอยู่บนฐานเหลี่ยมนะครับ2ชั้นแล้วตั้งบนเนี่ยเป็นฐานนั้นย่อมุมนะครับเนาะเป็นเหมือนทรงปราสาทย่อมุมเนี่ยครับเนาะแต่ที่น่าสนใจของที่นี่ครับคือมีตั้งลุ่มนะครับมีหูปจ้างแบกนะครับเนาะบาหันในวัดอื่นๆของเวียนกุมการหามที่นี่นะครับเนาะมีจ้างแบกนะครับจ้างแบกเนี่ยมันจะเหมือนตั้งของสุโขทัยนะบอกว่าได้อิทธิพลจากสุโขทัยหรือว่าอย่างหรือเปล่านะครับก็ลวดลายจ้างนี่ยังชัดอยู่นะครับถ้าไปพอใกล้ๆเนาะอันนี้ก็แสดงถึงว่ามีความสัมพันธ์กับตั้งสุโขทัยตั้งอะไรอย่างนี้นะครับเนาะตั้งใต้นี้ก็มีแต้นฐานเหมือนกับตั้งเหนือเหมือนกันนะครับเนาะหมอแน่ใจว่าเป็นเอาไว้ตั้งพระเจ้าหรือเปล่าหรือว่าเป็นแต่ถ้าว่าเป็นนั้นพระธาตุนี่บ่น่าใจนะครับเพราะทรงผสมมาตรเนาะแล้วก็ด้านวันตกกับวันออกบะหมี่นี่ครับเนาะบะหมี่แต้น2อันนี้นะครับอันนี้ก็เดาเอานะล้วนๆเลยว่าน่าจะเป็นนั้นฐานพระเจ้านะครับเป็นซุ้มพระเจ้าเนาะแล้วก็จ้างนี่ก็แปลกว่ามันอย่างลึกลงไปก็บ่ฮู้นะครับอันนี้ผมก็บ่ฮู้เหมือนกันส่วนตรงด้านวันออกเนี่ยก็จะมีแต้นสี่เหลี่ยมนะครับเป็นแต้นสี่เหลี่ยมก็น่าจะเอาไว้วางพระเจ้านะครับถ้าดูตามวัดต่างๆก็จะคล้ายๆกันอย่างอันอาคารหลังนี้น่าจะเป็นวิหารลักของที่นี่นะครับเพราะว่ามีองค์ประกอบอย่างค่อนข้างครบถ้วนนะครับของพระวิหารเนาะก็น่าจะเป็นวิหารวัดหัวหนองก็จะได้นะครับไปเราก็ไปกันต่อนะครับเราต้องไปกันต่อแล้วครับแดดก็จะร้อนสักหน่อยนะครับตอนนี้ไปนี่ก็เป็นตอนบ่ายๆนะครับเนาะเตียวไปนะครับคิดว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุดสุดท้ายนะครับที่เราจะเยี่ยมโบราณสถานของเวียงกุมกามนะครับเนาะเราก็คงจะเอาเป็นจุดสุดท้ายแล้วเพราะในแผนที่ก็ใกล้หมดแล้วครับนะบ่ค่อยมีเหลืออย่างนักละเราก็เดินออกจากซุ้มประตูนะครับเหมือนย้อนอดีตปิกมาเห็นนะครับเนาะปิกเข้าสู่ปัจจุบันครับเราก็ไปต่อนะครับเนาะจากวัดหัวหนองนี่เขาไปตั้งเหนือนะครับขึ้นไปตั้งเหนือเนาะไปตามถนนแล้วก็เลี้ยวขวาไปตั้งเหนือพุ่นนะครับเนาะเขาก็จะไปปะวัดอยู่วัดหนึ่งเขาว่าวัดเสาหินนะครับเนาะ
ที่หันนี่ก็จะเป็นประตูหลังวัดนะครับเป็นประตูตั้งใต้นะครับประตูหลังวัดแต่นี่เราลองมาประตูตั้งเหนือนะครับซึ่งเป็นประตูหน้าวัดเนาะบ่ได้ถ่ายประตูหันนะครับเข้ามาเลยก็จะหันซุ้มนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเปิ่นใกล้มีเปงครับตอนไปถ่ายนี่ครับเนาะเข้ามาก็จะหารหมู่วิหารอย่างนี้ครับอาคารหลายอย่างแล้วก็ทางซ้ายมือเลยนะครับทางซ้ายมือนี่ก็จะเห็นว่ามีอันเป็นพระอุโบสถนะครับเป็นอุโบสถเก่าเนาะวัดนี้ก็มีประวัติยาวนานนะครับเนาะแล้วก็มีความสำคัญกับคนเชียงใหม่นะสมัยสงครามโลกคนเพื่อกันหนีกันมาอยู่ที่นี่อีกกันเนาะอุโบสถนี่นะพระอุโบสถนี่ก็จะมีลวดลายที่จัดงามเลยนะครับถึงแม้จะได้บูรณะมาใหม่นะครับแล้วก็พระธาตุสีมาของที่นี่เดิมก็จะเป็นแผ่นหินจากธรรมชาตินะครับเนาะเป็นอันหน่วยบะแห่ใหญ่ๆเนี่ยครับเป็นแผ่นหินใหญ่ๆเนี่ยแล้วเปิ้นเขามาเป็นพระธาตุสีมาเหมือนกับพระธาตุสีมาป่านี่นะครับที่ใจก้อนหินเอานะฮะแต่ปัจจุบันนี้ก็ทำเป็นเสาอย่างขึ้นมาดูสมเปิงไปนะครับเนาะตัวลวดลายนะครับโอ้จัดงามทำละเอียดละออนะครับมีลักษณะที่เป็นผ้าม่าน้อยๆเราลองเข้าไปกอยในโบสถนะครับส่วนมากเขาจะบ่ค่อยได้ดูกันนะครับเพราะว่าถ้าบ่ใจวันสำคัญเปิ้นก็บ่เปิดนะครับพระโบสถนี่นะในโบสถนี่ก็มีพระพิมพ์เลี้ยงอยู่ตามผนังหมดเลยนะครับเนาะแล้วทางหน้าก็จะเป็นแต้นนะครับจะเห็นว่าแต้นนี่ใหญ่สุดฝาห้องเลยนะครับแล้วก็มีกลุ่มพระประธานตั้งอยู่นะครับพระประธานที่นี่ก็ลักษณะเป็นเจ้าบ้านนะครับเหมือนเจ้าบ้านปั้นเนี่ยก็งดงามน่าฮักดีนะครับเนาะทางในก็โปร่งโล่งดีครับจะเห็นว่าบ่มีเสานะครับสำหรับโบสถเนี่ยนะครับเขาก็ไปเทียบกับของโบราณที่เขาไปกอยกันมาตะกี้ก็ได้นะครับส่วนตรงลวดลายประตูเนี่ยจะเห็นว่าเป็นลายไม้สลักสวยงามนะครับมีลักษณะเหมือนของหมู่พม่านะครับเนาะเดวออกมาเวลาเขาแงะขึ้นไปกอยทางบนเนี่ยครับเราก็จะเห็นเหมือนกับว่าหูหงเนี่ยนะครับเพื่อนจ้องมองหรือดูเขาอยู่นะอันนี้หงนี่มันแตนอันเป็นเจ้านะครับถ้าเป็นพิศนาก็เหมือนเจ้าเพื่อนคอยดูแลเขาอยู่นะครับตั้งข้างๆโบสถนี่ก็จะมีป้ายประวัติของวัดนะครับของวัดเสาหินเป็นจานลงแผ่นอันทองเหลืองไว้เลยนะครับเนาะแล้วก็คิดกันนะครับด้านข้างก็จะมีอันศาลาเสาหินจำลองนะครับเนาะอันนี้เป็นศาลาสร้างมาใหม่นะครับโอ้ลวดลายจัดงามนะครับเป็นลายปูนเนาะอันนี้ก็เป็นของใหม่นะครับของสมัยใหม่ตัวเสาอย่างนี้เพิ่งก็แบ่งขึ้นมาใหม่นะครับเพิ่นบอกว่าเป็นจำลองนะครับเนาะเป็นเสาหินจำลองซึ่งเพิ่นก็มีตำนานเล่านะครับว่าอันเสาหินแท้ของจริงนี่นะครับจะอยู่ที่พื้นฐานพระประธานอย่างนี้นะครับบ้านเมืองจะรุ่งเรืองแห่มเตื้องถ้ามีคนมาบูรณะมาทำเฮือนวัดเสาหินนี่รุ่งเรืองไอ้เปิ้นว่าอย่างประมาณอย่างอันผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับเนาะทางวันออกก็จะมีหอไก่นะครับเป็นหอไก่2ชั้นลักษณะเหมือนนั้นศิลปะพม่านิดหน่อยนะครับเลี้ยวเข้ามานะครับเราก็จะหันอาคารเนาะอาคารแรกที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นอาคารสร้างใหม่นะครับก็หันแล้วนะครับเป็นอาคารเพราะว่าศาลาพระเจ้าเปิดโลกนะครับตรงในก็จะมีรูปพระเจ้าเปิดโลกนะครับเนาะทรงที่เสด็จจากดาวดึงส์นะครับเนาะปางนั้นนะครับมาเปิดโลกก็สร้างไว้สวยงามมีพญานาคอย่างตามห้าวบันไดสวยงามนะครับเนาะแล้วก็ถัดมาอันนี้ก็จะเป็นอาคารที่เก่ากว่าน้อยนะครับเป็นศาลาอเนกประสงค์หรือชั้นเตือกห้องว่าศาลาบาทนี่นะครับเพราะว่าเวลาใส่บาตรใส่อย่างพวกก็มาใส่บาตรกันที่นี่นะครับเนาะมีขั้นไดพญานาคมีลวดลายแกะสลักงดงามนะครับลายหน้าบันที่เปิ้นแกะสลักไม้ไว้นี่ลงลักปิดทองงามนะครับเนาะเป็นลายเครือเข่าละเอียดอ่อนแล้วก็มีหน้ากันอย่างตัวนะครับเนาะตะวันตกสักหน่อยนะครับถัดจากศาลาอเนกประสงค์นี่นะครับก็จะเป็นพระวิหารลักษณ์ซึ่งพระวิหารองค์นี้นะครับมีความสำคัญมากนะครับอันนี้ศิลปากรเพิ่นก็มาอันนี้ไว้แล้วนะครับเนาะมาลงทะเบียนไว้แล้วเป็นศาลาที่งดงามนะครับแล้วก็ราวบันไดเนี่ยก็จะเป็นรูปนกนะครับซึ่งเสาะหาได้ยากนะครับที่ราวบันไดเป็นรูปนกในมีบักกี่ตี้นะครับในบ้านเฮาเมืองเฮานี่นะครับเนาะเป็นหูบนกที่ว่าเป็นหูบนกนี่นะครับคือบัจเจว่า
เป็นนาคและหัวนกนะครับแต่เป็นนกตึงตัวเลยนะครับเนาะแล้วก็อันทางใต้นี่ก็จะมีอันอย่างกินนอนอย่างนี้ยึดหางนกไว้นะครับนกหรือว่าอาจจะเป็นอย่างเป็นนกยูงเนี่ยนะครับประมาณอย่างอันเนาะซึ่งนกยูงเนี่ยแทนว่าเป็นเจ้านะครับเหมือนกับว่าวัดนี้เนี่ยมีเจ้าอุปถัมภ์อย่างที่ทำนองนั้นนะครับลวดลายเนี่ยก็เป็นของเก่านะครับแต่ได้รับการบูรณะให้อยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะครับเนาะโอ้ยังคมชัดสวยงามสีสันและที่นี่มีลูกเล่นอยู่อันนึงครับก็เป็นลูกเล่นของศาลานะครับที่เพิ่นทำไว้เป็นหูกโตกินอย่างครับงูเขียวเนี่ยนะครับซึ่งอันเนี้ยจะเป็นคติธรรมหรือปริศนาธรรมที่เปิ้นฝากไว้หรือว่าเป็นแค่ความม่วนของศาลาที่เปิ้นแปลงไว้อันนี้ก็น่าคิดนะครับเนาะแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นคติธรรมบางอย่างนะครับที่อันคนโบราณเปิ้นทำไว้ซึ่งเสาะหาในวัดอื่นนี่ได้ค่อนข้างยากนะครับตัวนี้นะครับเป็นจุดเด่นของวัดนี้เหมือนกันนะครับเนาะเข้ามาในวิหารนะครับโอ้วิหารจัดงามตังในนะครับเนาะแล้วก็มีความสำคัญนะครับอันสัตบันนี่ของงามเป็นของเก่านะครับแกะสลักลงลักปิดทองปิดอันกระจกสีได้งดงามนะครับตรงหลังนี่ก็จะเป็นหมู่พระประธานเป็นแท่นพระประธานจะเห็นว่าแท่นพระเนี่ยจะใหญ่เต็มพื้นที่แล้วก็สูงขึ้นไปนะครับแสดงว่ามีความสำคัญพอสมควรนะครับเนาะอันนี้ก็น่าจะเป็นอันที่ในตำนานเพิ่นว่านะครับว่ามีเสาหินฝังอยู่ที่นี่นะครับเป็นเสาหลักเมืองของเมืองกุมกามอันนี้ผมก็บ่แน่ใจนะครับเนาะตำนานเพิ่นว่าอย่างอันนะครับแต่สิ่งที่ถูกซ่อนไว้และงดงามนะครับก็คือแต้นเนี่ยนะครับเนาะแต้นพระเจ้าเนี่ยผมว่าโอ้งามแตะงามว่านะครับเปิ้นทำลวดลายไว้อย่างกระฝังมุกเลยนะครับแต่ว่าแท้ๆแล้วเป็นการใช้กระจกสีนะครับแต่ทำได้ละเอียดอ่อนเหมือนฝังมุกเลยนะครับอันนี้เหมือนกับอันนี้ของเหมือนก็เป็นของที่ซ่อนไว้นะครับหลายคนก็บ่ค่อยหันคุณค่านะครับแต่เราไปดูแท้ๆแล้วจะเห็นว่าโอ้งดงามมากๆเลยนะครับไม่อยากให้เสียหายไปเลยนะครับนี่เอามากอยผนังนะครับผนังตะวันตกนะครับก็จะมีรูปเขียนนะครับเป็นพุทธชาดกเนาะซึ่งรูปเขียนเนี่ยงามมากๆเลยนะครับดูแล้วเหมือนกับของวัดพระสิงห์นะครับในวิหารหลายคำเนาะลักษณะลีลาการเขียนหรือว่าการใช้สีอย่างนี้นะครับเนาะน่าจะเป็นตระกูลช่างเดียวกันหรือว่าน่าจะเป็นช่างอันเดียวกันผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าลีลาอย่างนี้คล้ายกันมากนะครับกับของวัดพระสิงห์เนาะวัดพระสิงห์เพิ่นจะเขียนเรื่องเกี่ยวกับอันอย่างเจ้าเงาะรจนาอย่างมูนั้นนะครับเรื่องสังทองแต่นี่เป็นพุทธชาดกนะครับเนาะสีสันที่ใช้เนี่ยคลาสสิกมากๆนะครับเนาะมีกรรมเก่าเขียนไว้ตัวนะครับเนาะเคยถามเพื่อนแล้วเพื่อนว่าเป็นกรรมจะลึกว่าเป็นไผ่อย่างชนะบ่ได้นะครับส่วนหูปเขียนในอย่างมูนี้ก็มีการกระเทาะไปพ่องนะครับลุดไปพ่องลอกไปพ่องสีสีดไปพ่องแล้วนะครับอันนี้ก็น่าเสียดายนะครับเพราะว่าเป็นไปตามธรรมชาตินะครับโดนฝนพ่องโดนความร้อนโดนความเย็นอะไรอย่างนี้นะครับก็มีการกระเทาะลุดล่อนไปเพราะว่าเดิมเนี่ยเพิ่นใช้ปูนขาวอย่างโบกไว้นะครับมันก็บ่ค่อยทนตะใดเนาะสมัยก่อนเทคโนโลยีมันยังบ่ค่อยดีตะใดนะครับก็รักษากันได้ประมาณนี้ก็นักแก่แล้วนะครับเนาะยังโชคดีที่หมู่เฮายังรักษากันวันได้ตันนะครับเพราะว่าแหมเพิกนึงนะครับเพิกมันออกเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าหูปเก่าได้ลุดไปจนหมดจนเสี่ยงนะครับเหลือกับผนังโล่งลึงสีขาวนะครับทางวัดทางวาก็เลยทาสีขาวไว้ให้มันสวยงามนะครับจะเขียนใหม่ก็บ่เหมือนเก่านะครับเอาไว้ตามอย่างอันก็แล้วกันนะครับรักษาของที่มีไว้ก็แล้วกันอย่างเอี้ยครับอดีตเฮาฮ้องคืนบ่ได้นะครับเพิ่นว่าอดีตนี่ไก่ที่สุดแล้วนะครับอย่างไก่สุดเพราะว่าอดีตเนี่ยไก่สุดเพราะเฮาบ่สามารถที่จะเอามันคืนมาได้นะครับเพราะฉะนั้นเฮาควรอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดนะครับเนาะเอามาก้อยหลังวิหารนะครับหลังวิหารนี่ก็มีพระธาตุนะครับหรือพระเจดีย์นี่นะครับสีเหลืองทองอลามเลยนะครับลักษณะของพระเจดีย์นี่ก็เห
เหมือนเป็นศิลปะแบบของพม่านะครับแต่พระองค์ที่ตั้งนี่ก็เป็นของใหม่นะครับเอามาดูตรงที่เป็นพระธาตุเนี่ยนะครับทั้งเทวดาอย่างนี้นะครับเนาะนี่ถูกบูรณะมาแล้วนะครับทาสีมาใหม่พ่องอย่างพ่องบางตนนี่ก็เป็นหน้าเก่าบางตนก็เป็นหน้าใหม่ถูกปั้นขึ้นมาใหม่นะครับเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ช่างนะครับของมันเสียหายไปก็ซ่อมแซมแต่พระเจดีย์นี่นะครับตั้งบนฐานเหลี่ยมย่อมุมเป็นจั้นๆลดดันลงมา 2-3 จั้นนะครับตั้งบนก็เป็นทรงระฆังคว่ำนะครับซึ่งอันนี้เป็นทรงนิยมหรือพิมพ์นิยมในสมัยหนึ่งของเชียงใหม่เฮานะครับเป็นการผสมผสานระหว่างพม่ากับคนบ้านเฮานะครับอันนี้ก็ก้อยๆไปละคล้ายๆกับของวัดชัยมงคลนะครับของวัดชัยมงคลซึ่งก่อนที่จะได้รับการบูรณะบะเดียวจนกลายเป็นคำไปหมดเลยนะครับเนาะเกี้ยงลึงแต่ก้อนก็จะเป็นทรงอย่างเอี้ยนะครับแต่ว่าที่แตกต่างคือบ่มีซุ้มนะครับที่นี่บ่มีซุ้ม4ทิศของวัดชัยมงคลเปิ้นมีซุ้ม4ทิศด้วยนะครับคล้ายๆของวัดชัยมงคลพ่องคล้ายๆของวัดเสนฝางพ่องนะครับลักษณะศิลปะในยุคนั้นนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับยุคที่มีพม่าเข้ามานะครับบ้านเมืองเชียงใหม่ก็มีพม่ามาอยู่กันเปิดโดยรอบๆมันพระธาตุนะครับเนาะมาแน่ว่าวันหน้าวันรุ่นมันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าอันนี้เราก็บ่ฮู้เหมือนกันนะครับแต่องค์อันของพระวิหารนี้งดงามนักๆเลยนะครับจะเห็นว่าแผนพังการวางอย่างรูปแบบอาคารเนี่ยจะละไม้ในของเวียงกุมกามนะครับอย่างเช่นต่างขึ้นต่างเตียวน้อยๆอย่างเนี้ยซึ่งมันเป็นฮีตของคนเมืองนะครับที่จะให้ตู้เจ้าเตียวขึ้นด้านหนึ่งนะครับอันนี้เป็นฮีตเก่าเนาะซึ่งสิ่งที่เฮากอยนี่นะครับก็อาจจะช่วยปลุกปลุกเหมือนเวียงกุมกามที่มันลุล่มๆเนี่ยมันลุ่งเรืองขึ้นเหมือนกับในจินตนาการของเฮาในใจของเฮานะครับก็จะเห็นเหมือนกับว่าศาสตร์โบราณที่มีกระดินกีเนี่ยมันลุ่งเรืองขึ้นมาเป็นวัดเป็นวายอย่างที่เราเห็นเหมือนวัดเสาหินนี่นะครับเนาะเพื่อนบอกว่าวัดวาเนี่ยนะครับก็ช่วยสะท้อนความมั่งคั่งของผู้คนนะครับเนาะขอให้ท่านมีความสุขนะครับวันนี้นะครับจากโกตีโมโกครับหมดแล้วสำหรับเวียงกุมกามเนาะครับเนาะ